นะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะก็ฝากกด subscribe channel มินินุ้ยให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะถ้าใครมีไอเดียอยากให้ทำคลิปแบบไหนหรืออยากชมทรงผมแบบไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย